ร่วมสร้างสรรค์โดยมาม่าโจ๊กครับมีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำอยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัวลองทำไปชิมพี่เฟย์คะพี่เฟย์ว่าเส้นหมี่มันเหมือนเส้นพาสต้าไหมคะก็คล้ายๆนะคะพิตต้าแล้วพิตต้าถามทำไมอะคะพิตต้าอยากกินพาสต้าด้วยอะแต่ได้พาสต้าไม่ใช่เจใครบอกพาสต้าแบบเจก็มีนะคะพี่เซจำได้ว่าพี่เซมีซื้อมาเก็บไว้เดี๋ยวขอพี่เซหาดูก่อนนะคะอ๋อเจอแล้วค่ะอยู่นี่นี่เองเย้งั้นพิตต้าขอมาทำเมนูวันนี้ด้วยนะคะได้เลยค่ะแล้วพิตต้าเอามาทำเป็นพาสต้าโพโมโดโรดีไหมคะดีค่ะพาสต้าอะไรอะคะชื่อเรียกยากจังงั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำของพี่เซก่อนเลยดีกว่านะคะเพราะของพิตต้าทำง่ายเดี๋ยวอย่างแรกนะคะผัดหมี่ของเราก็จะเริ่มจากน้ำมันก่อนค่ะนิดเดียวไม่ต้องเยอะเดี๋ยวพิตต้าช่วยพี่เซด้วยนะคะได้ค่ะงั้นเริ่มจากเห็ดหอมก่อนค่ะนี่ค่ะใส่ทั้งจานลงไปพอเห็ดหอมหรือยังคะหอมแล้วได้กลิ่นหรือยังได้กลิ่นควันอยู่ใกล้ๆได้กลิ่นควันอยู่ใกล้ๆเนาะพอเห็ดหอมของเราเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนิดนึงแล้วก็กลิ่นหอมออกมาแล้วเราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะใส่กระหล่ำปีลงไปก่อนอย่าให้เหลือนะคะอันนี้คืออะไรเอ่ยเต้าหู้เต้าหู้นี่ใหม่เต้าหู้รุ่นใหม่ไม่ต้องกลัวผัดให้เข้ากันแล้วอะไรต่อดีคะพี่ต้าแครอทหรือเปล่าคะใช่เลยค่ะเอามาทั้งจานเลยดีกว่ายกจานมาด้วยปึ๊บใช่แล้วเสร็จแล้วก็ใส่น้ำซุปลงมานิดนึงค่ะเพื่อที่จะได้ต้มหมี่ไปด้วยนิดนึงโอเคพอเส้นหมี่นี้เราไม่ต้องลวกก่อนนะคะเราแค่แช่น้ำไว้แล้วก็มาทำให้นิ่มในกระทะแล้วทำไมเราต้องผัดผักก่อนที่จะใส่เส้นด้วยอะคะเพราะว่าผัดผักก่อนผักจะได้สุกก่อนแล้วพอเราใส่เส้นลงไปก็สุกพอดีกันเลยค่ะและเส้นจะได้ไม่เละด้วยค่ะพี่ต้าคะพี่ต้าจะช่วยพี่เซปรุงไหมคะช่วยค่ะโอเคงั้นใส่เครื่องปรุงลงมาเลยค่ะทั้งหมดนะได้จะไหวเหรอมีอะไรบ้างคะมีอะไรก็ไม่รู้ถ้าไม่รู้ก็ต้องชิมดูถ้าอยากรู้น้ำตาลเอาน้ำตาลเยอะหรือน้อยดีคะเอา2 ช้อน2 ช้อนเลยเหรอโอเคช้อนเดียวได้ไหมเอา2 ช้อนนิดเดียวโอเคอันนี้อะไรไม่รู้หรอไหนลองดมกลิ่นมีกลิ่นไหมคะพริกไทยชอบเปล่าและสุดท้ายนะคะสุดท้ายก็ใส่ถั่วงอกลงมาเลยค่ะอย่าให้พิตต้าหนีบขึ้นให้ถั่วงอกก็ลงแป๊บเดียวแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะเสร็จแล้วค่ะพิตต้าใช่แค่5 นาทีแค่นี้เราก็ได้ผัดหมี่เจแล้วง่ายไหมคะง่ายมากๆเลยค่ะแล้วของพิตต้าง่ายกว่านี้อีกเหรอถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำต้องลองทำดูค่ะพิตต้าโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวไปทำพาสต้าของพิตต้ากันน้ำมันเท่าไหร่คะ1 tablespoon โอเคเสร็จแล้วใส่อะไรต่อดีคะเส้นนะเดี๋ยวสิคิดว่าอันนี้นะคะ
เป็นมะเขือเทศที่ต้มสุกแล้วก็เอามาปลอกเปลือกค่ะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดแค่นั้นเอง ใส่ลงไปเลยนะคะ โอ้เต็มกระทะเลย เต็มกระทะเลย แล้วเราก็จะเพิ่มความหอมด้วยใบอะไรเอ่ย ใบโหระพา ใช่ค่ะ เก่งที่สุดเลย กลิ่นมะเขือเทศหอมมากๆเลยค่ะ หอมแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันปรุงรสชาติอีกนิดหน่อยเนาะ โอเค ใส่อะไรบ้างเอ่ย เกลือ กี่หยิบมือดีคะ 1 หยิบมือก่อนเนาะ โอเค แล้วก็ เทนิดเดียว เดี๋ยวเอาช้อนดีกว่า พริกไทยนะคะเมื่อกี้ ยำเลย แล้วเดี๋ยวให้พิตต้าชิมดูอร่อยหรือยัง ซอสของเราอร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะใส่เส้นลงไปผัดต่อเลย ปิดไฟครับท่าน แล้วก็คลุกเส้นให้เข้ากับซอส เข้ากันยังคะ ข้าวกล่อง เข้ากันแล้วแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พาสต้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดหมี่เจ และพาสต้าเจค่ะ ของใครน่าทานกว่ากันคะ ยังตัดสินไม่ได้นะคะ ต้องรอจัดจานเสร็จก่อนค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะสบายมาก สำหรับใครที่อยากซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารเจ พิตต้ามีสถานที่มันแนะนำเพิ่มค่ะ อย่างตลาดใหม่เยาวราช ก็มีวัตถุดิบขายอยู่ทั้งปีเลยค่ะ หรือใครอยู่แถวนวมินทร์หรือซอยนวมินทร์46 ก็มีทั้งอาหารเจสำเร็จรูป และก็ร้านขายวัตถุดิบ ใครอยู่ใกล้ย่านไหน ก็ลองไปกันดูนะคะ ช่วงหน้ากลับมาดูว่าเมนูเจของพี่เศษและเชฟน้อยจะออกมาน่าทานขนาดไหน ห้ามพลาดนะคะ